ทำไมเวลาเราเรียกชื่อเจ้าเหมียวที่บ้านจนคอแทบแตกแต่น้องกลับทำหน้านิ่งสนิทเหมือนเราไม่มีตัวตนหรือจริงๆแล้วน้องได้ยินแต่กำลังเมินเราอยู่กันแน่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวเคยทำวิจัยเรื่องนี้ครับโดยลองเปิดเสียงเรียกชื่อของเจ้าของสลับกับเสียงเรียกชื่อแมวตัวอื่นและคำทั่วไปเพื่อดูการตอบสนองความจริงที่น่าเจ็บปวดคือแมวจำเสียงเจ้าของและจำชื่อตัวเองได้แม่นยำ 100% ครับแต่ที่น้องนิ่งเฉยเป็นเพราะน้องมองว่าการขานรับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับชีวิตน้องนอกจากจะเสียเวลาเปล่าครับและนี่คือเหตุผลว่า